ดีครับผมชัยชัยทุกคนนะครับโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับอยากให้ทุกคนนะคะมาช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยนะคะที่วันที่15ตุลาคมที่สนามธรรมศาสตร์สยามเวทีค่ะมาเชียร์กันเยอะๆนะคะทีมชาติไทยต้องการกำลังใจจากทุกคนนะคะสวัสดีครับผมชัยชัยทุกคนนะครับก็ขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับร่วมให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่จะเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE วันที่15นี้นะครับก็ขอให้เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับเพราะว่าสำคัญมากในการนี้ครับโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับติดตามเชียร์ทีมชาติไทยที่จะแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับ UAE ขอพลังแล้วก็เสียงเชียร์ให้กับน้องนักเตะทุกคนแล้วก็ทีมงานเพื่อให้ทีมชาติไทยเดินไปข้างหน้าเป็นระดับแนวหน้าของเอเชียครับผมครับสวัสดีครับผมนฤมลนะฮะ15นี้นะครับอย่าลืมนะฮะส่งใจเชียร์ช้างศึกเรานะฮะเจอ UAE นะฮะและเก็บ3 ได้ไม่ได้นะครับใครที่มีบัตรนะฮะอย่าลืมนะฮะไปที่สนามธรรมศาสตร์ใครไม่มีบัตรนะฮะเปิดไทยรัฐทีวีก็เชียร์ไปด้วยกันสู้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับก็UAE ตั๋วที่ธรรมศาสตร์คงเต็มแล้วแต่ว่าใครมีตั๋วก็เก็บไว้ดีๆนะครับก็ไปช่วยกันเชียร์ที่สนามธรรมศาสตร์กันเยอะๆแล้วก็ใครอยู่ทางบ้านก็ช่วยกันเชียร์ทางทีวีทางไทยรัฐทีวีได้นะครับแล้วก็ส่วนผมเองเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปเชียร์นะครับก็จะเดินจากสนามสุขพัชราไสยไปธรรมศาสตร์รังสิตนะครับถึงกี่โมงก็ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวร้องเพลงเชียร์ไปด้วยให้กำลังใจทีมชาติไทยครับเชียร์กันด้วยนะคะ